ผักอันนี้ก็หลายครับกำลังอ่อนๆเลยพี่น้องผักซีลาวเนี่ยใส่ผักอีตูหอมๆไม่ต้องเลยแซ่บค่ะผักแซ่บครับเป็นเมนูกินฮอตบานอีกเมนูหนึ่งนะพี่น้องนะ